สำหรับใครนะผมที่รถลุยน้ำมาแล้วเกิน80เซนติเมตรนะครับผมอย่าลืมเช็ครายการพวกนี้นะผมหนึ่งครับผมระบบของเหลวหรือระบบเครื่องยนต์นะครับผมสองนะผมระบบท่อไอเสียนะครับผมสามห้องโดยสารนะครับสี่เซ็นเซอร์หรือสายไฟต่างๆนะครับผมห้าเป็นระบบช่วงล่างนะครับผมสำหรับใครนะครับผมอยากจะเอามาเช็คนะครับผมเข้ามาที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขาเทพรักษ์ได้เลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม